ใบสวยสดใบสีสวยนะครับซึ่งเป็นปุ๋ยที่สวนใหญ่ๆที่เขาเลี้ยงโกศลสวยงามแนะนำมานะครับก็คือปุ๋ยสูตร8-24-24นะครับมีไนโตรเจนแค่ 8% นะครับมีฟอสฟอรัส 24% แล้วก็โพแทสเซียม 24% นะครับโดยจะใส่บางๆครับรอบๆต้นนะครับไม่ต้องชิดมากนะครับการใส่นี้ก็จะใส่ทุก15 วันนะครับ15 วันครั้งหนึ่งนะครับ